วันนี้เราก็จะไปเล่นสกีกันนะคะขอเดินทางก่อนเปิดไหมพี่เปิดประตูไปทางเขาดิเพิ่งออกมาคันนี้จะไปแล้วเนี่ยทำไมต้นไม้มันเป็นอย่างนั้นเขาเปิดยังไงอ่ะเขาไม่ได้ยกเปิดตรงนี้หรอเขามีระบบอิเล็กทริกใช่เหรอเขาเปิดทางเครื่องของเขาเป็นปุ่มตอนนี้ก็เข้ามาได้แล้วนะคะ เมื่อกี้นะคะที่เราเข้าไปในลานสกีนะไปถามว่าเขาจะมีอุปกรณ์ให้เรายืมไหมแต่เขาไม่มีนะเราก็เลยมาที่บ้านนาก่อนแล้วก็มาปรึกษากันว่าจะยังไงนะว่าจะหายืมได้หรือเปล่าก็ตอนนี้คิดว่าน่าจะหายืมได้เดี๋ยวไปดูว่าจะได้เล่นไหมตอนนี้ก็แล้วนะคะมาถมแล้วต้องมาถมด้วยอ่ะแดดดีมากแต่ก็หนาวมากเช่นกันถึงแล้วโอ้ my god หนาวมากทุกคน Say hi Say hi อันนี้จะเป็นลานสกีอีกที่หนึ่งจากที่มาตอนแรกมันจะ
เป็นอีกที่เดิมที่หนึ่งไกลกว่าเดิมน้าของเพื่อนมันจะมีให้เช่าอุปกรณ์เราก็เลยได้มาที่นี่ไม่กล้าหนาวมากแต่แดดก็มีนะอะไรไปเข้ามาเลยตามจะเล่นฉี่ดูหรือว่าเฮ้อันนี้เราก็จะมาเช่าJa. Vill ni ha skidutrustning eller snowboard? Det är sånt där. Skidor? Ja, kilo. Ja, och pjäxor också som man har på fötterna? Ja, precis. Ja. Vad har ni för skostorlek? Jag har 42 och 32 harบีบบีบบีบขาเก่งขาดูโปรเฟชชั่นอลดูโปรเฟชชั่นอลเล่นซะก่อนต้องมาเดินเก็บไม้ให้มึงใช่ไหมเนี่ยดูเห็นโปรเฟชชั่นอลป่ะยังตำรวจเมื่อกี้ดีไม่ถ่ายน้าผมเล่นไม่ถ่ายน้าผมเล่น ดีนะค่ะไม่หักเมื่อกี้ไม่ถ่ายคือถ้าการจะล้มไปก็คือล้มไปเลยก็แค่นั้นถ้าการจะล้มไปเลยล้มไปทั้งตัวเลย เมื่อกี้ค่ะที่ทุกคนเห็นก็คือที่กีดอะคือมันเจ็บอ่ะOh my leg is hot Oh please kill me please แล้วก็กินคือขามันแบะอยู่อ่ะแล้วแบบจะ
จะขยับก็ไม่ได้อะแล้วก็ ไปค่อยๆขึ้นไป มันจะลื่น เดินใช่ ใช่เดินขึ้นไป โอเค เพราะเราไม่มีคุยดูเอา ไม่มีอะไรนะ คุยดู คือ เนี่ยไอเนี่ยที่เราเล่นกันเราต้องคุยดู กรี๊ดน้ำตาไหลโอ้ยมันเหมือนแบบขยับตัวไม่ได้แล้วอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวแอนเจอคุยดูมันนั่นเดี๋ยวเบียดตัดทิ้งพูดกันเสร็จแล้วเดี๋ยวโอ้เกิดประเด็นให้ เรา สับ จะไปเล่นอันนี้กันแทนนะ det gör det. Jag ska visa henne hur som helst spelar det fram. Men det är inte. Men det är inte. De fick inte. Nej. Men det är det. ไหนนะ Nej, hon borde inte. Sen har hon det. กับมิเชลเหรอ Nej, det kör. มิเชลบอกว่าไอ้คันคอนโทรแล้วเขาก็แบบมันเริ่มไหลมาทางเนี้ยไอ้คันคอนโทรแล้วก็ล้มตึงโอ้ไม่แล้วอันนี้นะแต่ละคน ผมคิดในการลงไปนะ อยู่นะคิดจากไหนเขารอด รองเท้าที่ใส่คือมันแน่นมาก มันแน่นแบบแล้วก็หนักอะทั้งแน่นทั้งหนักคอนโทรลยากมากหยุดไม่ได้ การเล่นยากมาก แล้วก็เนี่ยจะมีอันเนี้ยให้ดึงขึ้นมาเก่งมากกระต่ายจะถึงอยู่แล้วอะแต่ว่าล้มก่อน คือมันเมื่อยอะแล้วก็เลยปล่อยไป มันหลุดมืออ่ะ อันเมื่อยอ่ะเนี่ยมันจะมีอันนี้ให้เกาะขึ้นมา เราต้องจับ แล้วเราก็มันก็จะดึงเราขึ้นมา แต่พอของกระต่ายอ่ะเกือบถึงเราเว้ยแล้วมันเมื่อย มันแบบต้องจับแค่มือเดียวอ่ะ แล้วมันก็หลุดมือไป แล้วก็กระต่ายก็ไหลใช่ป่ะ แล้วก็คนสวีเดนเขาก็มาช่วย แต่สุดท้ายก็ล้ม แล้วก็เจ็บ แล้วก็ปวด ร้องไห้เลย นี่นะคะเป็นวิวสวยอ่ะ อันนี้คือยังแบบถือว่าเบสิกเขายังมีแบบขึ้นไปอีกนะ ขึ้นไปข้างบนตรงนู้นลองไว้อะไรไม่ติดน้อยเขาเล่นกันเดี๋ยวเล่นอะไรที่เล่นกันเลย
นี่เมื่อกี้คือตรงที่เราต่ายขึ้นไปนะนี่ตรงนี้ แล้วก็ที่ให้ดูก็คือมีตรงนี้นะอ๋อแล้วก็นี่เขาจะมีแบบขึ้นไปอย่างนี้เนี่ยคือสูงสุดตรงเนี้ยสูงสุดแล้วตรงนี้ไม่มีใครเล่นตรงนี้สูงมากคือมันหนาวพอทนได้นะไม่ได้หนาวมากไม่ได้หนาวแบบปวดกระดูกไม่ได้หนาวจนทนไม่ไหวแต่ว่าพวกอะไรอย่างเงี้ยก็คือใส่มาหนาๆอยู่เหมือนกันไม่งั้นก็ทนไม่ได้เด็กๆก็มาเล่นนะเด็กเล่นชิวมากดูแบบสนุกมากตรงนี้เป็นน้ำแข็งอ่ะแล้วไม่ได้มองพัดใจเลยเจ็บตรงไหนเท้าเหรอหน้าเหรอ เส้นมันยึดหรือว่ากระดูกมันหยุดหรือว่า เจ็บมากปะโอ้โหขาซ้ายขาแล้วแต่มันก็ไหวนะ ทุกอย่างมันไม่ได้ไอ้สัตว์โอ้ยเถอะเบรกไม่อยู่ไม่เคยอยู่ เบรกไม่อยู่จริงเบรกยังไงวะ แต่เดี๋ยวพอเดี๋ยวได้